Burnout Syndrome ครับภาวะรักคนหมดไฟออฟครับรับบทเป็นก่อครับกันครับรับบทเป็นจิระครับดิวครับรับบทเป็นพีมครับโตครับรับบทเป็นครับเอมี่ค่ะรับบทเป็นอิงค่ะเรื่องคร่าวๆเหรอก็เป็นเหมือนแบบกันครับจะเป็นแบบคนดำเนินเรื่องเนาะก็คือจิระเนี่ยเขาไปเจอกับสภาวะแบบเบิร์นเอาท์ในสิ่งที่เขาทำงานอยู่เขาก็เลยต้องไปปรึกษาเพื่อนที่ชื่ออิงนั่นคือเอมมี่นะครับแล้วก็เหมือนแบบเขาก็คอยให้คำปรึกษากันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำใช่ครับใช่แล้วก็ได้ไปบาร์แห่งหนึ่งชื่อว่าบาร์ว่าเบิร์นเอาท์บาร์นี้ก็จะเป็นบาร์ที่สำหรับคนที่มีภาวะเบิร์นเอาท์แล้วเขาก็จะมาแบบว่าเหมือนมานั่งคุยกันระบายสิ่งที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ได้ไปเจอกับพีมใช่ครับแล้วเราก็อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้วก็พออีกงานหนึ่งที่เราได้ไปก็คือเหมือนเป็นรับงานกินข้าวเพราะเราต้องทำงานทุกอย่างเพราะตอนนั้นช่วงนั้นเรากับเงินฝืดเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยต้องจ่ายค่าห้องนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปรับงานกินข้าวพอรับงานกินข้าวเสร็จเราก็ได้ไปเจอกับก่อเนี่ยครับมันก็เลยเกิดเรื่องราวเราก็ได้ไปทำงานกับเขาแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆที่มันแบบว่าชุลมุนขึ้นมาใช่ครับตัวก่อครับเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่ชอบเก็บตัวครับเป็น introvert แล้วก็ไม่อยากแบบไปเจอผู้คนไม่ชอบเจอคนเลยก็เลยแบบพยายามหาใครก็ได้มาเป็นนอมินีของตัวเองแล้วก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยไปกินข้าวร้านนึงแล้วก็ไปเจอกับจิระเข้าครับแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการได้ค่อนข้างที่จะโหดในด้านความคิดครับมีแบบความคิดที่มุ่งมั่นว่าตัวเองจะต้องประสบความสำเร็จแล้วจะต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ความ introvert ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าปกติผมก็จะเป็นคนพูดเยอะแต่ว่าในกองเนี้ยผมรู้สึกว่าผมพูดน้อยไม่ค่อยพูดแล้วก็เหมือนอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ทำให้ตัวเองเป็นเหมือนก่อมากที่สุดเวลาเข้าไปเราจะได้รู้สึกว่าจูนอินได้ง่ายก็แอบหมั่นไส้ลึกๆว่าเขาแบบทำไมถึงมีความแบบมั่นใจอะไรในตัวเองขนาดนั้นแล้วก็คำพูดคำจาเขามันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาโดยแบบไม่มีการประนีประนอมเลยครับเวลาเราเป็นตัวละครไหนเราก็อยากใส่คาแรคเตอร์ตัวเองลงไปนิดนึงเพื่อให้เรารู้สึกได้ว่าตัวเนี้ยมันยังมีความเป็นเราบ้างเราจะได้แบบสบายใจในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยการรับบทเป็นจิระครับจิระก็จะเป็นที่จริงเขาจบมาเป็นแบบว่าอาร์ติสต์เป็นเกี่ยวกับคนที่ชอบวาดภาพอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ได้มาทำงานแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่าการวาดภาพของเขาเนี่ยวาดเท่าไหร่มันก็ยังไม่ดีมันยังไม่สวยยังไม่ถูกใจเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยลองทำงานหลายๆอย่างเพื่อลองเหมือนเรามาหาแบบว่าอินสปิเรชันกับตัวเองใช่ครับเราก็เลยได้ไปลองงานทั้งรับงานกินข้าวทั้งไปเป็นเกี่ยวกับตากล้องใช่แล้วก็เยอะใช่ตอนนั้นเราต้องทำทุกอย่างเพื่อเราจะได้เงินแล้วก็ส่วนที่ถ้าชอบมากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นการวาดภาพอย่างเงี้ยที่เราชอบมากๆการซึมซับมาจากการที่ไปกองทุกวันอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเข้าที่มากขึ้นในคิวหลังๆคิวแรกๆเราก็ยังจะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่ทางของเราเพราะมันก็รู้สึกว่ามันจะมาติดคำพูดคำจาที่มันดูโตขึ้นดูบางทีมันดูแบบว่าค้าขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีการที่จะแบบกรี๊ดขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายอย่างที่ปกติแล้วกันถ้าทำเล่นอาจจะทำได้แต่ถ้าชีวิตจริงถ้ามันจะมีทำก็มันกันไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้ยากไหมกันว่าในทุกเรื่องที่กันเอามามันก็จะยากมันจะไม่ชินเพราะว่ามันไม่ใช่เรา 100% อยู่แล้วอะไรเงี้ยที่จะเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยากในระหว่างทางในระหว่างถ่ายทำในซีนนั้นๆว่าซีนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่จิระมันทำอะไรอยู่ก็จะยากแต่ซีนก็แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยครับพีมครับพีมก็เป็นเพื่อนกับเกาะมาตั้งแต่เด็กครับก็จะทำธุรกิจด้วยกันมาก็คือเริ่มความจริงเราเหมือนเราเรียนเก่งทั้งคู่แล้วก็เริ่มทำแบบสตาร์ทอัพกันมาตั้งแต่มัธยมตัวก่อจะเป็นหัวหน้าบริษัทที่แบบจะไม่ออกสื่อเลยโคตรอินโทรเวิร์ตแล้วเขาก็จะเชื่อใน AI มากกว่าซึ่งเราก็จะเป็นตัวแทนในการแบบคุยกับลูกน้องคุยกับนู่นนี่นั่นซึ่งผมว่าหลายๆคนที่ทำธุรกิจกับบริษัทเราจะไม่เคยเห็นหน้าเกาะมันก็เลยเป็นประเด็นว่าเกาะต้องหาตัวแทนมาก็คือเป็นจิระอะไรประมาณนี้ส่วนพิมก็คือคนที่เหมือนค
คิดว่าเป็นรองจากเกาะก็ได้ประมาณนั้นครับก็จะรู้หมดแต่ว่าก็ยังไงก็การตัดสินใจขึ้นอยู่กับเขาคือถ้าดูภายนอกกับไม่คล้ายเลยแล้วก็ไม่ได้คล้ายกับตัวก่อนๆที่เล่นมาเพราะว่าตัวก่อนๆที่เล่นมาผมรู้สึกว่ามันคล้ายมันจะมีความนิ่งแล้วก็คิดก่อนพูดเยอะมีจินตนาการมากกว่าเซนส์แล้วก็แบบintrovert ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้คือค่อนไปทาง extrovert ครับคือคนที่อยู่ในสังคมได้ปรับตัวได้แล้วก็ทำให้สถานการณ์รอบตัวมันโอเคได้แล้ว1 2คือเป็นคนเซนส์มากเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับ AI ครับในบทมันก็จะบอกเลยว่าแบบก็เพราะว่าเราทำสายเนี้ยเราเลยลอจิกเยอะจะไม่ได้เหมือนตัวจิระที่เป็นศิลปินซึ่งนั่นแหละไม่เหมือนผมอีกข้อหนึ่งละแล้วก็เรื่องคำพูดคำจากับน้ำเสียงเขาจะมีน้ำเสียงอะไรที่มันจะมีความนุ่มขึ้นดูเจ้าชู้บ้างหรือว่าดูแบบทำให้อีกคนนึงผ่อนคลายสบายใจบ้างอันนี้ก็จะต้องไปทำมาเยอะเหมือนกันครับก็คือผมว่าไกลตัวเยอะเหมือนกันนะเรื่องน้ำเสียงอะครับตอนที่ไปเรียนเขาบอกว่าอยากให้พูดยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเหมือนมีเชือกมาอบอุ้มอีกฝั่งคืออย่างเรื่องก่อนนะมันจะมีความแบบพูดแล้วเหมือนกันไกลตัดแต่ตอนไปเรียนนะคือแบบไม่อะไรเงี้ยมันจะชัดเจนแต่ตอนนี้คือพูดยังไงก็ได้ให้แบบเราอ้อมไปข้างหลังเขาแล้วม้วนผมว่าอะไรวะครับก็เลยต้องไปหาวิธีการพูดให้รู้สึกแบบอย่างนั้นก่อนแล้วก็บุคลิกที่ต้องโตขึ้นอันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าในบทมันก็อายุประมาณ27-28แล้วนะครับทำบริษัทมาตั้งนานแล้วก็เป็นหัวหน้าคุณด้วยเกี่ยวกับ AI อีกต่างหากโหมันต้องดูฉลาดมันต้องดูเป็นผู้ใหญ่มันต้องดูแบบพึ่งพาได้ซึ่งอันนี้โคตรไกลตัวเลยนี่ก็ต้องไปทำมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำคือผมว่าต้องทำทุกอย่างเลยครับแบบความสัมพันธ์กับ2คนนี้ด้วยแหละเป็นผู้ชายที่แบบว่าเวลาคุยด้วยเขาก็จะมียังไงอธิบายมันจะมีแบบเหมือนจะแบบด้วยน้ำเสียงพุ่งเข้าใส่ตลอดเวลาปกติผมคงไม่พูดแบบเฮ้ยกูยินดีมากเลยอะไรผมไม่พูดเลยนะในชีวิตจริงอะครับแต่เรื่องนี้ก็ต้องพูดหน่อยให้มันดูสวยงามประมาณนั้นครับเรารับบทเป็นเบนนะครับเป็นเจ้าของบาร์เบิร์นเอาท์ครับก็จะเป็นบาร์ที่ทุกคนต้องมาบาร์นี้ใช่ครับเพราะว่าเป็นบาร์ที่แบบว่าทำให้คนมาปรับทุกข์เกี่ยวกับการเบิร์นเอาท์ในชีวิตหรือว่าการทำงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นบาร์ที่ก็จะเจอหมดเลยแรกๆจะเจอ2คนนี้ก่อนพีมกับจิระใช่ครับแต่ว่าพักหลังมาเนี่ยเมื่อก่อนพีมจะเป็นลูกค้าแบบว่ามาบาร์เราอยู่แล้วเป็นคนที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงขาประจขาประจำสนิทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นจิระที่เริ่มมาเพราะว่าเขาก็อาจจะมีภาวะการเบิร์นเอาท์ในการทำงานอะไรเงี้ยก็จะเจอส่วนพี่ก่อก็มาพักหลังครับใช่ครับโตมีไปเรียนเพิ่มเพราะว่าพี่นุชิเขาบอกว่าให้ไปเรียนเพิ่มให้ไปเรียนเกี่ยวกับการแบบเมนูต่างๆเป็นอะไรบ้างชื่อมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ยากสำหรับโตอยู่เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบสายไปนั่งดูเขาแบบเขาชงอะไรแบบว่าเครื่องดื่มนี้มันเป็นชื่อมันว่าอะไรแล้วก็เครื่องดื่มมันต้องผสมอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษาประมาณนี้แล้วก็คาแรคเตอร์ในเรื่องก็จะเป็นพี่นุชิโยนให้มาเป็นแบบเป็นดูผู้ชายที่ลึกลับแล้วก็ดูโตกว่าทุกคนในตัวละครเพราะว่าเราต้องแบบว่าให้คำปรึกษากับคนที่มาบาร์เราได้ผมว่าก็ดูโตแหละทำให้คาแรคเตอร์ดูโตกว่าทุกคนในเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่หมายถึงจริงๆแต่ว่าดูโตแบบทุกคนที่เข้ามาในบาร์ต้องแบบว่ามันต้องการคำปรึกษาจากเราอ่ะเราก็ต้องแบบให้คำปรึกษาให้เขาในเรื่องเบิร์นเอาท์ให้ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมก็น่าจะยากสำหรับโตนี่รับบทเป็นอิงครับในเรื่องก็คือเป็นเพื่อนกับจิระซึ่งก็คือพี่กันครับแล้วก็มีอาชีพก็คือเป็น casting director ส่วนใหญ่ก็จะทำงานแบบว่าเหมือนอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่เป็น passion ก็คือเป็น curator เป็นพันธลักษณ์คือคนคอยแบบคัดเลือกงานศิลปะคัดเลือกศิลปินเพื่อไปโชว์ในแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะมีความเป็นอาร์ติสต์มากๆแล้วก็ส่วนมากก็จะเข้าบทกับพี่กันที่แบบคอยมาปรึกษาว่าเนี่ยไปเจอแบบนี้มาวาดรูปแบบนี้มาโอเคไหมอะไรเงี้ยไปวาดรูปก่อนมาเป็นยังไงบ้างเอามาให้ดูรู้สึกอะไรแบบวาดรูป2คนนี้มาแล้วแบบรู้สึกต่างกันยังไงชอบภาพไหนอะไรเงี้ยเขาจะเป็นฟีลแบบว่าปรึกษาเราซะส่วนใหญ่ค่ะไม่เลยค่ะไม่เลยในเรื่องต้องเป็นคนแบบว่ามั่นใจพูดจาฉาฉานให้คำแนะนำคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็แบบ แล้วก็ต้องพูดแบบว่าเชี่ยวชาญมากในตัวละครตัวเองอะไรเงี้ยค่ะคือบทอ่ะมันเป็นแบบมีความเป็นศิลปินมากๆที่แบบพูดจาเหมือนพี่นุชชีพูดอ่ะที่แบบสับเฉพาะออกมาอะไรเงี้ยซึ่งหนูแบบว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยแบบคำที่เขาพูดอะไรเงี้ยครับพอเวิร์กช็อปเขาก็มาบอกว่าเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ลองพูดให้ดูซิลองปรับซิอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มเข้าใจมากขึ้นจากการแบบเวิร์กช็อปโดยการที่พี่นุชชีเขามาเวิร์กช็อปกับเราส่วนตัวเลยแบบ1 ต่อ 1เลยตอนแรกกลัวพี่นุชชีนะเพราะว่าไม่รู้สิพอเขาดูแบบเป็นความแบบมีความเป๊ะเราก็เลยแบบเราจะไปทำให้เขาแบบเสียเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บทก็ยาวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยกลัวคิวแรกที่เข้าไปก็ถามพี่ออฟแบบนุชชีน่ากลัวไหมเขาถามว่าแบบเขาปกติอะคือเขาเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรมาก็เยอะแล้วใช่ไหมผมก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบจะกลัวใครแล้วบนโลกใบนี้เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่นุชชีเป็นยังไงบ้างน่ากลัวไหมพี่ดุไหมพี่แล้วถ้าหนูพูดผิดหนูควรทำยังไงหนูควรเทคตัวเองแล้วไปต่อเลยหรือว่าหนูแบบหยุดพูดแล้วรอเขาพูดให้พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกว่าย าวมาก เขาแบบเกรงใจพี่นุชชีมากครับเนื่องจากแบบพี่นุชชีเขาเขียนบทแล้วก็กำกับเขาแบบเอ็กซ์เพรสอะเนาะแล้วก็เลยแบบไม่เป็นไรมี่เล่นไปเลยครับแบบถ้าพูดผิดหยุดแล้วค่อยพูดใหม่อะไรอย่างเงี้ยพูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่นุชชีจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้แบบดุขนาดนั้น ไม่ดูเลยใจดีมากแต่คือด้วยความที่บทมันยาวแล้วหนูก็กลัวว่าแบบหนูยังอาจจะคิวแรกหนูจะยังพูดรู้เรื่องหรือเปล่ายังพูดไม่ถูกใจเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกันว่าก็สนุกนะครับเพราะว่าทุกคนเอาสำหรับกันอะเวลาอยู่ถ้ายังไม่ได้เข้าซีนก็จะไม่ค่อยได้เครียดเท่าไหร่ก็จะสนุกแต่พอเข้าในซีนก็จะนั่นแหละครับเราก็เหมือนเข้าไปทำงานแล้วเนาะมันก็ต้องตั้งใจอะไรเงี้ยใช่แต่บางทีก็แอบขำบ้างการขำตัวเองก็คิดนู่นคิดนี่แล้วมันก็ขำขึ้นมาด้วยบทด้วยคำพูดด้วยมั้งครับที่จะต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะไกลตัวกันนิดนึงใช่ก็สนุกดีนะครับเหมือนได้ประสบการณ์ใหม่ได้ความรู้เยอะเหมือนกันครับเพราะว่าแบบด้วยความมีกล้องตัวเดียวผมก็เหมือนลองสังเกตว่าแบบอ๋อคือมันมุมผ่านหลังลองเทคอะไรเยอะแยะเหมือนกันแล้วก็ที่ผมน่าจะได้ความรู้ที่สุดคือการถ่ายลองเทคครับเหมือนพี่นุชชีชอบถ่ายลองเทคเนาะยิ่งบางซีนที่ผมคิดว่าซีนนี้ใหญ่นานแน่เลยอลังการซีนนี้เขาใส่ลองเทคแบบดอลลี่ตั้งแต่มุมห้องยันนอกประตูครับแล้วก็ให้เล่นอย่างเงี้ยความรู้สึกแม่งแบบเหมือนผมโดนโยนลงน้ำอะแล้วคือแบบถ้ารอดก็รอดเลยไม่รู้แหละไม่เคยซ้อมแต่รอดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้ความรู้พอทำได้แล้วมันก็เหมือนอ๋อพอจะเข้าใจคำว่าลองเทคแหละว่ามันต้องไต่อารมณ์ยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับช่วงที่แบบก่อนจะถ่ายผมไปดูเพื่อจะให้ชอบโทนนี้ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วพอไปเล่นน่ะมันทำให้รู้สึกว่าผมมีมุมนึงที่แบบอยากเล่นเหมือนกันนะอยากเล่นแบบชอบเหมือนกันนะแบบมันน่าจะออกมาเท่ดีนะกล้องนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวละครก็เดินวนไปเรื่อยๆหรือลองเทคอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบกินหนัง90นิดนึงครับคือผมไปทำตัวให้ตัวเองชอบมากๆก่อนเราจะได้เข้าใจมันพี่โนที่ไม่ให้ซ้อม เขาจะพูดว่าอย่างนี้พร้อมนะ ใช่ พอมาสมมติว่าเขาจัดกล้องเสร็จปุ๊บ มารีบถ่ายมานะพร้อมเร็วมาอ่านบทไปเร็วจนแบบผู้ช่วยต้องบอกซ้อมก่อนเถอะซ้อมกล้องด้วย1 ทีอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบผมว่ามันก็เหี้ยมสำหรับผมนิดนึง คือเขาจะมีบีฟอย่างนี้เนี่ยจะเข้ามานะพูดประโยคเสร็จปุ๊บแล้วคำเนี้ยน้ำตาไหลตรงนี้เลยแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วเราก็เดินไปไหลแล้วก็ค่อยปล่อยโฮตรงนู้นมารีบถ่ายทำได้ไหมรีบถ่ายได้คุณทำไงดูวะเนี่ยแล้วคือแบบก็คือตอนนั้นอย่างมีซีนนึงที่แบบเอเจไงครับคือแทบจะแบบมึงช่วยกูแล้วนะเอเจกูเข้าไปมั่วแล้วนะเพราะคือมันเขาเอาเลยไงเข้าไปแบงแล้วไงเอามึงส่งมาดีๆด้วยกันกูไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณนี้ครับก็สนุกดีครับได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมตลอดสำหรับพี่นุชชีแล้วก็เป็นผู้กำกับที่คือเก่งมากๆครับแล้วก็ละเอียดมากๆในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องบทหรือว่าภาพรวมทั้งหมดที่เขามองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามองขาดไปหมดเลยว่าซีนนี้จะต้องไปต่อกับซีนนี้ซีนที่แล้วยูเล่นอะไรไว้อยู่เขาก็จะเดินเข้ามาพูดเพื่อทำอารมณ์ให้ได้ไปถึงซีนต่อไปอย่างเงี้ยครับก็ยากแต่เรามีตัวช่วยที่ดีก็คือผู้กำกับคนนี้ครับชอบมากค่ะคือเขาเป็นคนที่แบบว่าจริงๆพี่นุชชีเป็นคนตลกนะว่าเขาเป็นคนตลกว่าเขาเป็นคนตลกนะแล้วเขาก็แบบเป็นคนน่ารักมากแล้วก็เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเวลา
เราทำอะไรที่แบบอันนี้ยังไม่โอเคเขาก็สามารถแบบแก้ไขได้เลยนะหนูรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วถึงแม้ว่าเราจะถ่ายกล้องเดียวแต่ก็เร็วมาก พี่รุชิเขาก็มีการมาถามว่าซีนแรกเลยที่ตกไปถ่ายกับพี่กันก็จะถามว่าเฮ้ยชอบไหมซีนนี้ได้หรือยังเอาใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถามเลยถามนะซีนแล้วเอาใหม่ไหมชอบหรือยังผมไม่รู้ครับ จะมีถามแบบนี้ทำไม ชอบยัง โอเคครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย รู้สึกว่าเล่นได้ไหมพี่รุชิเขาก็จะถามเราตลอดว่าแบบซีนนั้นอะเราเต็มที่กับเขาหรือยังเราทำอารมณ์ได้หรือยังทำเต็มที่ไหมอะไรเงี้ยแต่เราก็พี่รุชิจะคอยรีเช็คเราตลอดว่าแบบแต่ละซีนเราโอเคกับซีนนั้นไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพี่รุชิเขาแบบละเอียดกับงานผมว่ามันยากแทบทุกซีนเลยนะครับเพราะว่าด้วยคำพูดต่างๆด้วยสถานการณ์ที่เราเป็นแล้วก็สิ่งที่เราทำเช่นแบบธุรกิจที่เราทำมันจะเป็นคำพูดที่เป็นศัพท์เฉพาะเยอะอะครับมันก็เลยค่อนข้างยากคือบางทีเราต้องโฟกัสฉากถอดเสื้อผ้าเราก็ต้องแบบกูต้องพูดบทกูต้องเกรงพุงอีกกูต้องอะไรมาโฟกัสหลายอย่างเลยนะครับมันก็เลยแบบยากไปหมดเลยมันเป็นเรื่องแรกเลยที่กล้าถอดเสื้อละกันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำเลยอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ทำเขาให้การบ้านผมมาครับตั้งแต่เริ่มแถลงข่าวเลยว่ายูต้องทำหุ่นให้ได้นะถ้าแบบคาแรคเตอร์นี้มันเป็นแบบนี้นะอยู่บ้านเนี่ยต้องถอดเสื้อใส่แต่กางเกงในนะถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปอันนี้พูดจริงถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปแล้วก็แบบเธอแบบอยู่ในวงการมานานแล้วถ้าเธอไม่พัฒนาตัวเองขึ้นเนี่ยแล้วเธอจะไปสู้น้องได้ยังไงของใหม่มันงี้ทำครับเดี๋ยวทำให้ครับเดี๋ยวทำให้ก็เลยต้องแบบต้องทำการบ้านเรื่องร่างกายเยอะพอสมควรครับถ่ายจริงๆแหละครับเท่าที่เห็นเลยก็ไม่ถ้าผมไม่ได้ใส่อะไรเห็นผมไม่ใส่อะไรผมก็ไม่ได้ใส่จริงๆของจริงผมก็ต้องไปปั้นตูดให้เป็นลูกพีชแต่ว่ามันก็ยังไม่ทันตอนนี้เป็นลูกท้ออยู่ครับเซฟครับเซฟด้านหน้าด้านหลังก็ปล่อยเปื่อยไปแต่ก็คือเอาจริงผมก็ไม่เคยถอดอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นใช่ไหมครับแล้วบางทีจังหวะที่ผมลุกขึ้นมาจากในน้ำเงี้ยผมก็ลุกไม่ถูกว่าต้องลุกยังไงเขาให้แบบลุกขึ้นตรงๆแบบนี้ผมแม่งเป็นลุกนี้ฟ้าดอกจัน888เข้ากล้องผมอะ ไม่แล้วมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่กันต้องเดินตามหลังปะปีแล้วเขาแก้ผ้าแล้วไม่ล้วงอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้ากันแล้วก็ที่ปะปีทำให้กันเห็นอ่ะ ใช่ ตลกอ่ะ ผมว่าแบบกันดูดินี่ตูดกูเรื่องนี้ชาเลนจ์ที่สุดครับคือเปลื้องผ้ามากที่สุดละกันไม่เคยแบบถอดเยอะมากขนาดนี้มาก่อนคือแล้วแบบคิวแรกที่ถ่ายถอดเลยคือวันแรกที่ไปถ่ายกันนะครับเหมือนแบบถ่ายที่คอนโดผมใช่ป่ะแล้วเหมือนวันนั้นนะผมได้ใส่เสื้อประมาณซีนแรกผมได้ใส่เสื้อคือทุ่มหนึ่งแต่ว่าถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้าอ่ะวันนั้นปอดบวมไปหมดเลยยากหลายซีนเลยเพราะว่ากันต้องไปเป็นนอมินีให้เขาใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีแบบว่าเหมือนเราไปเป็นตัวแทนเขาแล้วงานสายงานนี้เราก็เป็นสายงานที่เราไม่ถนัดคำพูดต่างๆที่เขาป้อนมาเราก็ต้องเอาไปป้อนบอกกับคนอื่นอีกทีหนึ่งมันก็จะแบบยากอะไรอย่างเงี้ยครับที่ยากอีกก็น่าจะเป็นอารมณ์มูดต่างๆเขาสิเขาจะมีความเป็นแบบศิลปินสูงมากข้างในมันร้อนไปหมดอะร้อนรุ่มร้อนรุ่มมันก็จะมีวิธีการระบายแบบว่านอนบนเตียงระบายกับตัวเองหลายอย่างมันจะยากอ่ะมันแบบหลายอย่างเพราะว่าจริตเขาเปลี่ยนนะสำหรับเรื่องนี้แบบจริตข้างในอินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันต้องเป็นคนสวยมันต้องเป็นคนเลิศมันต้องเป็นคนดิชอะไรอย่างเงี้ยเลิฟซีนไม่ยากเลยเพราะว่าก็รู้สึกว่าเราเหมือนพูด10 ปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำอะไรได้หมดถ้าสมมติเขาสั่งให้ทำเราสามารถทำได้เลยใช่มันก็น่าจะยากโดยองค์ประกอบรวมๆมากกว่าว่าเขาจะถ่ายยังไงพี่นุชชี่เขาอยากให้เห็นเป็นยังไงมากกว่าใช่ถ้ายากก็ยากกับคนนี้กับดิวอ่ะยอมรับเลยว่าตอนแรกอ่ะถ้าสมมติว่าเข้ากันแรกๆก็จะเก่งมากแบบกันไม่รู้ว่ามันจะต้องเริ่มยังไงเพราะมันเป็นแบบใหม่สำหรับกันอย่างเงี้ยแบบว่าเราไม่รู้ว่ามันจะยังไงก่อนแต่ว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนแบบบุกหน่อยดิวจะเป็นคนบุกเนี่ยแต่เราก็ได้มีการเวิร์กช็อปกันมาแล้วด้วยส่วนมากจะเป็นซีนคือมันเป็นซีนอารมณ์แหละครับแต่อาจจะไม่ใช่ซีนที่ปล่อยอารมณ์สุดมีเยอะอยู่เพราะว่าตัวละครมันแบบมันด้วยความมันไต่เยอะมากเหมือนกันนะถ้าพูดไปเลยก็คือไต่ความหลงใหลในตัวจิระและความสูญเสียตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆผมรู้สึกว่าความยากมันคือตัวละครนี้ไม่เหมือนคนจริงๆเว้ยแบบเหมือนคนจริงๆหลายๆคนรวมกันถ้าจุดที่ระเบิดอารมณ์จริงๆอันนั้นยากเพราะว่าถ้าเห็นในเรื่อง
มันจะไม่ระเบิดอารมณ์เหมือนคนยังไงดีวะเหมือนที่คิดว่าจะเป็นเช่นแบบร้องไห้แล้วพูดแต่ว่ามันจะมีความที่เหมือนคนทั่วไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลียวไปนิดนึงครับ ครับ คืออยากให้ไปดูครับ บอกว่าน่าจะต้องรู้สึกว่าต้องทำความคุ้นชินกับบาร์เรามากกว่าเพราะเราด้วยความต้องเป็นเจ้าของบาร์อะไรเงี้ยที่นุชิบอกว่าโตต้องแบบว่าทำตัวเองแล้วก็คำพูดทุกอย่างกับคนที่มาในบาร์อะไรเงี้ยต้องรู้ว่าเราเป็นเจ้าของบาร์จริงๆจะให้คำปรึกษาคนอื่นมากกว่าจะยากตรงนี้แหละเพราะเราต้องแบบทำตัวเองให้ดูน่าปรึกษาน่าเชื่อถือ คือหนูว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหร่ในแบบว่าตรงนั้นมันอาจจะยากที่แบบบทยาวถ่ายลองเทคยากที่แบบว่ากระบวนการมากกว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นตัวละครที่ต้องแบบว่าทำอารมณ์หรืออะไรเท่าคนอื่นอะหนูว่าจริงๆอะเรื่องเนี้ยถ้าที่หนูเข้าบทกับพี่กันนะหนูว่าตัวจิระมีความน่าสนใจมากในการแบบตัดสินใจของเขาอะคือหนูว่ามันเหมือนมนุษย์จริงๆที่แบบเฮ้ยสิ่งนี้มันหอมหวานอะเราน่าจะชอบแบบนี้แหละเราคิดว่าเราจะชอบคนแบบเนี้ยแต่ทำไมเราดันไปชอบคนที่มันทำไม่ดีกับเราหนูว่ามันเหมือนชีวิตจริงมากที่แบบว่าเราดันชอบอะไรที่แบบเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนอาจจะเคยเจอในณปัจจุบันละกันเพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้การเบิร์นเอาท์สามารถเกิดขึ้นได้แบบง่ายมากๆเพราะว่ามีการแข่งขันที่สูงมากจริงๆสำหรับการทำงานณตอนนี้อะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าบางคนอาจจะเคยเกิดภาวะนี้เกิดขึ้นคนใกล้เคียงหรือว่าเพื่อนที่เป็นอะไรเงี้ยเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาต้องการความช่วยเหลือแบบไหนอะไรแบบนี้ครับ ลุ้นเลยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเบิร์นเอาท์ไม่ใช่แค่เบิร์นเอาท์เรื่องงานอย่างเดียวเดี๋ยวถ้าผมก็พูดในตัวมุมตัวละครที่เล่นมาคือเบิร์นเอาท์ทุกอย่างแต่สภาพจิตใจทุกอย่างเบิร์นเอาท์หมดเลยเบิร์นเอาท์จนแบบคือถ้าเป็นคำว่าวาวุ่นคือสุดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าวาวุ่นขนาดวาวุ่นแบบทำหาอะไรไม่ได้เลยมีครับซึ่งผมชอบตรงนั้นนะมันดูแบบมีความใกล้เคียงกับคนจริงๆอยู่ครับผมก็พยายามออกไปเจอเพื่อนๆออกไปหาอินสปายครับเช่นแบบไปเที่ยวแล้วก็พาแบบเพื่อนไปเป็นกลุ่มแล้วแบบไปนั่งพูดกันนั่งคุยกันแล้วก็ไปหาอะไรใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เจอตอนทำงานครับเช่นแบบทะเลภูเขาต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อมาฮีลข้างในให้มันดูแบบไปเจอภูเขาที่สวยมันแบบมันก็น่าจะฟูขึ้นมานิดนึงแล้วก็น่าจะลืมในสิ่งที่เราแบบเบิร์นเอาตอนนั้นไปได้ครับหนูว่าที่สำคัญคือเราต้องรู้ตัวมากกว่าว่าเราอ่ะเป็นอะไรอยู่ถ้าเราแบบเบิร์นเอาแล้วเราไม่รู้ตัวเนี่ยหนูว่าอาจจะหนักแหละแต่ถ้าเราเบิร์นเอาแล้วรู้ตัวแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองแบบเบิร์นเอาแล้วก็พักไปก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาก็ได้เป็นหนูเลือกนอนพักนอนพักไปเลยยอมรับสภาพตัวว่าตัวคล้ายกับพี่ออฟมากกว่าเพราะว่าตัวชอบเล่นกีฬาอะไรเงี้ยส่วนถ้าเจอปัญหากับเบิร์นเอาท์อะไรเงี้ยผมก็จะชอบพาตัวเองไปเล่นกีฬาที่ตัวเองชอบหรือว่าเป็นอย่างเช่นไปเตะบอลกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันจะช่วยได้มีวิธีหนึ่งที่ใช้ประจำเลยแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเบิร์นเอาท์บางทีมันอาจจะแบบเกิดจากสาเหตุที่เราทำได้ไม่ดีด้วยหรือว่าเรานู่นนี่นั่นหลายๆอย่างผมเพิ่งค้นพบว่าเวลาเรายอมรับมันอะทุกอย่างหายหมดแต่คือแบบยอมรับกับตัวเองไม่ใช่แค่นั้นนะวิธีที่เราบังคับให้เรายอมรับคือเราไปพูดกับคนอื่นผมเคยใช้แบบสมมติเครียดเรื่องนี้มากเลยว่าแบบเราทำได้ไม่ดีผมชอบไปพูดกับทุกคนที่ถ้าเจอว่าแบบโอ้ผมยังห่วยอยู่เลยว่ะแต่พูดไปแล้วโล่งแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เว้ยเพราะบางทีเราเบิร์นเอาท์เรากลัวว่าแบบคนอื่นจะมองว่าเราเบิร์นเอาท์แต่พอไปยอมรับเงี้ยผมว่ามันมีความเสน่ห์ของความแบบเท่อยู่นะว่าแบบกูทำไม่ได้อะแล้วพอวันที่มันพอได้ขึ้นมามันก็รู้สึกแบบมันก็เป็นเรื่องราวของเราเหมือนกันนะแล้วด้วยความแบบจริงผมก็เบียวด้วยแหละเคยดูการ์ตูนปะดูหนังอะคือยังไงถ้ามันไม่มีอุปสรรคไม่สนุกแนะนำนะแบบบางคนในชีวิตเลยนะฟังอยู่จะเห็นว่าแบบเคยสังเกตว่าบางทีผมชอบไปยอมรับอะไรสักอย่างโดยที่แบบมึงจะมาบอกกูทำไมมีครับชอบทำกันยังไม่เคยเจอสถานการณ์ว่าเบิร์นเอาท์อะไรเงี้ยใช่ว่าแบบว่าเบิร์นว่ามันเป็นยังไงว่าแบบความรู้สึกว่าเบิร์นมันเป็นยังไงความรู้สึกว่าเวลามันไปกันก็
เวลาทำงานสำหรับการตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังสนุกมันก็ยังได้เรื่อยๆอาจจะมีบ้างที่ตื่นไปกองเช้านู่นนี่นั่นแต่มันก็เป็นแค่แวบเดียวของช่วงเช้าแล้วมันก็จะหายไปอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่รู้สึกว่าเบิร์นเอามันเป็นไงแต่ถ้าเบิร์นเอามากๆก็คงต้องไปหาเพื่อนปรึกษาคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่น่าจะเก็บไว้คนเดียวแต่ปกติเราก็จะเป็นคนไม่ค่อยเครียดอะไรมากเยอะฝากด้วยนะครับสำหรับ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟนะครับเราจะออนทุกวันพุธนะครับทางช่อง GMM 25 แล้วก็สามารถดูย้อนหลังตอน 3 ทุ่มครึ่งได้ทาง iQIYI นะครับแล้วก็เว็บ iq.com นะครับ